ขนาดเรามีลูกแล้วนึกออกปะแต่ว่าเนี่ยมันเราผ่านกระบวนการมาหลายๆอย่างอ่ะมันก็มาเยอะเนาะจนแบบเห็นหัวใจลูกอ่ะน้ำตาจะไหลก็คือพี่เนี่ยไม่มีมาประมาณ8 ปีเข้าปีที่ 9ก็มีลูกสาวห่างมาเว้นมา8 ปีแล้วก็ใช้วิธีธรรมชาตินะคะก็ไม่ท้องเนาะแต่คือเราก็อ่านนะว่าถ้าปี 2 ปีเนี่ยไม่ท้องเราควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก็เริ่มดูหลายๆที่นะคะต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มผู้มีบุตรยากหลายกลุ่มอยู่แอบส่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ได้เห็นเฟซน้องที่เนี่ยแหละแต่เรียกว่าพูดจริงคืออินบ็อกซ์มาถามในเพจแล้วน้องที่ตอบเพจตอบดีมากตอบตรงใจเราวันรุ่งขึ้นก็เลยมาเลยคือจริงๆอ่ะลองวิธีในกลุ่มที่เขาแนะนำแล้วแหละว่าให้ดูการตกไข่อะไรพวกนี้แต่มันก็ไม่ได้ผลไงคะไม่ติดเลย2 ปีแล้วเราไม่ไหวแล้วต้องหาหมอจริงๆจังๆน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวพี่ก็คือพี่อายุ37เข้า38แล้วก็คือจำนวนไข่น้อยที่ซาวดูมี6 ใบแล้วก็ฮอร์โมนที่จะไม่ผิดฮอร์โมนพี่น่าจะน้อยด้วยเนี่ยคงเป็นสาเหตุของเรามากกว่าตัวสามีตรวจแล้วมันก็ไม่มีปัญหามีที่เราก็ต้องมาดูที่เราคุณหมอแนะนำหลายอย่างให้ดูแต่เราอ่ะก็ถามว่าเปอร์เซ็นต์การที่จะติดมีบุตรเนี่ยอันไหนจะมากที่สุดก็ต้องเป็นตัว XC ใช่ไหมคะพี่ก็ตัวนี้เลยคุณหมอเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็ใจดีแล้วก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลที่ดีแล้วก็คำถามที่เราถามไปเนี่ยเขาก็จะมีคำตอบที่ดีให้เราบางทีเราก็วิตกกังวลอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่เก่งนะแล้วก็ให้คำตอบเราดีมากมีของพี่เนี่ยนะเขารู้กันทั่วคลินิกเลยฉีดยาผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉีดยาน่าจะเป็นยาแถวหน้าท้องแต่ไม่ใช่ยาที่ตัวที่แบบทำให้ไข่มันโตเนาะน่าจะเป็นช่วงที่เราจะเตรียมผนังมดลูกอะไรเงี้ยเขาแล้วยามัน250ใช่ไหมต้อง4 คลิก4 วันพี่ก็ฉีดวันเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะนึกพี่พลาดเลยวันนั้นอะได้เยอะนะตกใจเลยได้13 ใบเนี่ยจาก6 ใบใช่ไหมแต่มันก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันไข่เราเนี่ยรู้สึกว่าด้านซ้ายมันจะมีผนังอะไรสักอย่างที่บังอยู่ซึ่งเก็บไม่ได้หรอกแต่คุณหมอเขาก็เก่งอ่ะคือต้องยกความดีขึ้นคุณหมอเขาตัดสินใจที่เด็ดขาดพอเขาเจาะเลยค่ะเจาะไปเลยเจาะทะลุผนังไปก็จะมีเลือดออกเนาะแต่เขาก็ไปเอาไข่ออกมาให้เราได้13ผสมได้12ผสมแล้วใช่ไหมคะเหลือโตจริงๆน่าจะ6 หรือ 7 ใบตรวจวัดโครโมโซมแล้วมันจะมีที่ตรวจไม่ได้ประมาณ3แล้วก็ตรวจแล้วโครโมโซมไม่ดีอีกน่าจะ3แล้วดี1ก็เหลือผู้ชายคนเดียวก็เลยใส่ผู้ชายไป1ตรงใจค่ะเขาได้ความว่าเขาเป็น 5AA ใช่ไหมคะเขาก็จะมีลักษณะแบบการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างดีพี่แอบถามน้องออยนะคะน้องออยที่เป็นนักวิทย์เนาะกังวลเนาะเรื่องที่แบบว่าใส่ไปแล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงน้องเขาก็จะถามทุกวันพี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ห้ามทานที่มันเป็นส้มตำเลยนะเดี๋ยวท้องเสียอะไรเงี้ยแล้วก็กังวลเรื่องแบบว่าลูกนิดหนึ่งตอนที่ลูกเขาผสมอยู่ในห้องแลบเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำว่าไม่ต้องกังวลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดีมากใส่ลูกไปแล้วใช่ไหมก็จะมีเวียนหัวนิดเวียนหัวจริงๆอารมณ์เวียนหัวนี่น่าจะเกิดช่วงเริ่มต้นถึง3 เดือนตอนนี้เริ่มเบาหมอก็ถามทุกรอบว่าแพ้ไหมไม่แพ้ท้องไม่อาเจียนไม่อ้วกอะไรเงี้ยแต่แค่มีแบบมึนๆเฉยๆแล้วพี่ก็เลี่ยงนิดนึงพี่ก็จะไปเลือกนอนหลังที่ข้างล่างมันกว้างๆพี่ก็จะไม่ขึ้นบันไดบ้านตามที่น้องเขาแนะนำมาเนาะช่วงนี้พี่ก็จะแบบพยายามนิ่งๆไม่แบบโลดผลเพราะพี่เป็นคนทำอะไรเร็วพี่แอบตัวตั้งแต่5 วันพี่ก็เป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งคือเข้าไปอ่านในกลุ่มเนอะบางคนก็แบบ8 วัน9 วันหรือ14 วันอะไรเงี้ยบางคนแบบว่าถ้าฮอร์โมนดีๆก็5 วันเขาว่ากันอย่างเงี้ยลองเผื่อเราจะเป็นคนฟุกที่ฮอร์โมนดีคือต้องเข้าใจเนอะพี่ไม่ได้ฮอร์โมนดีแต่ต้นพี่ก็เลยไปตรวจที่5แบบ5แล้วมันขึ้นนะนึกออกไหมคะก็แบบกรี๊ดเลยอุ๊ยขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแต่แล้วก็พยายามตรวจทุกวันจนถึงวันที่แพทย์นัดอะค่ะน่าจะ14 วันมั้งขีดก็ขึ้นเข้มเรื่อยๆ
เฮ้ยพูดแล้วจะร้องไห้นะเอาจริงๆเลยวันนั้นน่ะเราอะนอนอยู่บนเตียงเนาะพูดจริงก็เกรงนะเพราะเราไปอ่านมาว่ากี่วีคนะบางที8วีคอาจจะไม่ได้บางคนไข่ฟออะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย8วีคแล้วเราจะมีหัวใจไหมอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามีหัวใจหุ้ยน้ำตาแทบร่วงคือขนาดเรามีลูกแล้วนึกออกปะแต่ว่าเนี่ยมันเราผ่านกระบวนการมาหลายๆอย่างอะมันก็มาเยอะเนาะจนแบบเห็นหัวใจลูกอะน้ำตาจะไหลรอบนี้ก็ลุ้นอาทิตย์เนี้ยลุ้นนะคะรู้สึกดีมากก็แบบเราเห็นแขนเห็นขาเห็นนิ้วก็โอเคเลยแต่อันเนี้ยแบบเราด้วยความว่าเสพมั้งคะเสพสื่อเยอะคนที่เขาแบบสมหวังแล้วก็มีแบบอยู่ดีก็เฟลอะไรอย่างเงี้ยเราเสพมาเยอะไงกลุ่มผู้มีบุตรยากอะเขาจะมีคนเฟลเยอะเราก็แบบกลัวว่าน้องจะไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะการฉีดการแท้งอะไรพวกเนี้ยถ้าพี่ช่วงที่พี่ไปฝากครรภ์คนแรกอะเขาก็ไม่ฉีดถี่ขนาดนี้นะแต่ที่นี่แบบฉีดถี่มากเลยแบบเหมือนดูแลดีไงเราก็เลยไม่ค่อยกลัวเรื่องเฟลเหมือนในกลุ่มที่เขาพูดกันนะจริงๆบำรุงเนี่ยคือก็ไม่ค่อยแนะนำเรื่องบำรุงเพราะดีช่วงเราก็เสพสื่อเยอะนะน้ำอะไรต่อน้ำอะไรไม่รู้อะคืออันนี้เราว่ามันก็พูดยากเนาะก็คือแบบว่าถ้ามาปรึกษาแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในช่วงของอายุจริงๆผู้หญิง35แล้วก็เข้าข่ายว่ามีบุตรยากแล้วจริงๆผู้หญิงน่าจะเก็บไข่ไว้ก่อนเนาะอันนี้สำคัญเนาะน่าจะเก็บไข่ไว้ฝากไข่ไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราพร้อมจะมีลูกเมื่อไหร่เราสามารถใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เราคิดว่าปรึกษาแพทย์ดีกว่าแพทย์เขาก็จะมีคำแนะนำให้เราแต่ที่นี่แบบโอเคก็สบายใจแล้วรู้สึกสบายใจน้องนึกออกไหมคะที่แบบให้ที่นี่ดูแลยังคิดว่าอยากจะมีลูกคนต่อไปเลย